ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้นะคะเรายังคงมีภาพบรรยากาศค่ะกับงานโมโน29พัทยาคาวดาว2024นะคะที่ต้องบอกเลยค่ะว่ายังสนุกคึกคักนะคะเพราะว่าเหล่าศิลปินเนี่ยเขาได้ขนทัพมาเสิร์ฟความสนุกความมันให้เราได้ชมกันแบบเต็มอิ่มกันเนืองแน่นเลยล่ะค่ะดุเดือดสุดๆนะคะกับมหกรรมความบันเทิงโมโน29พัทยาเขาดาว2024ที่ทัพศิลปินต่อคิวมาระเบิดความมันแบบสุดติงซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาชายหาดพัทยาเต็มไปด้วยน้ำตาค่ะหลังศิลปินเจ้าพ่อเจ้าแม่เพลงเศร้าอย่างอินดิโก้ทิลลี่เบิร์สและเคลียร์ต่างขนเพลงเศร้ามาเอาใจแฟนเพลงกันแบบสุดๆก่อนที่จะเปลี่ยนโหมดมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะคะเมื่อวงดนตรีร็อกอย่างบอดี้สแลมได้ปลุกความเดือดจนเวทีเนี่ยลุกเป็นไฟแล้วก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ที่พี่ตูนบอดี้สแลมวิ่งลงเวทีไปทักทายแฟนๆแบบใกล้ชิดค่ะก่อนที่จะระเบิดความสนุกแบบอลิมิเต็ดนะคะพร้อมปิดเวทีกับฮิปฮอปตัวพ่อโยบอยทีเจแล้วก็โจอี้บอยค่ะแต่ความมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะที่ส่งต่อความสุขกันแบบ3วัน3คืนเต็มซึ่งวันนี้แฟนๆก็ยังคงมาสามารถมาร่วมสนุกส่งท้ายปีเพื่อต้อนรับปีใหม่กันได้นะคะเพราะว่าศิลปินก็ยังค้นความสนุกมารอกันอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นวีวิโอเลตพีทพีระลิตาโอแว่นใหญ่มนชุติมนบอยพีซเมเกอร์เป็กผลิตโชคและ F Hero ค่ะที่ก็พร้อมมามอบเสียงเพลงเป็นของขวัญปีใหม่ซึ่งในงานนะคะก็ยังมีไฮไลท์สำคัญกับช่วงวินาทีนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่2567พร้อมจุดพลุเฉลิมฉลองสุดตระการตาค่ะถ้าเกิดว่าปีไหนไม่ได้มาเล่นพัทยาเขาดาวเนี่ยนะคงรู้สึกว่ามีอะไรขาดไปในชีวิตในปีนั้นแน่ๆเลยดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้กลับมาเล่นพัทยาเขาดาวกับทางโมโนอีกครั้งนึงค่ะอยากบอกทุกคนว่าอยากให้มีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่ให้ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งดีๆอะไรเงี้ยค่ะตื่นเต้นครับผมขอบคุณโมโนนะคะที่ชวนมาทุกปีนะครับก็สนุกทุกปีครับสนุกมากขึ้นนะครับพอเล่นริมชายหาดแล้วก็ติดทะเลก็น่าจะบรรยากาศชิลขึ้นแฮปปี้นิวเยียร์นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีที่จะถึงนะครับขอบคุณโมโนที่เชิญเรามางานวันนี้นะครับสนุกมากๆเลยนะเวทีตอนนี้จัดกันแบบเต็มสูบอยู่แล้วเขาบอกว่าเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะเข้าทางแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับปีที่แล้วปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรไว้ตั้งเริ่มต้นกันใหม่ลองลุยกันอีกทีนึงครับผม